เคยรู้สึกไหมครับว่าในวันที่เราเริ่มไม่กลัวที่จะสูญเสียใครไปจากชีวิตจู่ๆโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลายคนอาจจะมองว่าคนแบบนี้ดูเย็นชาดูไร้หัวใจหรือเป็นคนที่มีด้านมืดในบุคลิกภาพแต่ในความจริงแล้วด้านมืดที่ตื่นขึ้นมานี่แหละครับคือเกราะกำบังและพลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์เลยใช่ค่ะพี่นนท์หลายครั้งที่ความใจดีหรือความขี้เกรงใจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ขังเราไว้กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแต่พอถึงจุดหนึ่งที่ด้านมืดหรือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราทำงานเราจะค้นพบว่าการไม่กลัวเสียใครไม่ได้แปลว่าเราไม่รักเขานะคะแต่มันแปลว่าเรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมถูกทำลายวันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึง6ด้านมืดที่ตื่นขึ้นมาเมื่อคุณก้าวข้ามความกลัวที่จะเสียใครไปค่ะมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับสิ่งที่ตื่นขึ้นมาอย่างแรกคืออำนาจในการคัดกรองที่เด็ดขาดในทางจิตวิทยาเขามองว่าคนส่วนใหญ่มักจะทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆเพราะกลัวความโดดเดี่ยวแต่พอคุณเลิกกลัวคุณจะกลายเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าทันทียกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนเวลาเราไปเดินห้างแล้วพนักงานขายพยายามยัดเยียดของที่เราไม่อยากได้ถ้าเราเกรงใจเราก็ซื้อมาแบบฝืนๆแต่ถ้าเราชัดเจนว่าไม่เราก็แค่เดินจากมาด้วยใจที่เบาสบายจริงค่ะพี่นนท์มุมมองใหม่ของข้อนี้คือมันไม่ใช่การหยิ่งยโสแต่มันคือการสร้างกำแพงที่มีประตูค่ะเราไม่ได้ปิดกั้นทุกคนแต่เราเลือกเปิดรับเฉพาะคนที่ให้เกียรติเราจริงๆงานวิจัยด้านบุคลิกภาพชี้ให้เห็นว่าคนที่มีขอบเขตชัดเจนแบบนี้มักจะมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าเพราะไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของคนทั้งโลกไว้บนบ่าตัวเองข้อที่2ที่ตามมาคือความสงบที่เกิดจากการเลิกเอาใจทุกคนหรือ people pleasing ที่หายไปครับเมื่อก่อนเราอาจจะยอมเหนื่อยยอมฝืนทำสิ่งที่ไม่อยากทำเพียงเพื่อไม่ให้ใครโกรธแต่พอด้านมืดส่วนที่รักตัวเองตื่นขึ้นเราจะพบว่าเสียงนกเสียงกาในหัวมันเงียบลงอย่างน่าประหลาดฟ้าชอบข้อนี้มากค่ะเพราะในมุมจิตวิทยาการเลิกเอาใจทุกคนคือการคืนพลังงานชีวิตให้กลับมาอยู่ที่ตัวเองแทนที่จะคอยพะวงว่าเขาจะคิดยังไงกับเราจะเปลี่ยนมาถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นในวันนี้ตัวอย่างที่เห็นชัดคือการปฏิเสธคำชวนไปปาร์ตี้ที่เราไม่อยากไปเพื่อเอาเวลานอนอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านการกล้าขัดใจคนอื่นเพื่อตามใจตัวเองบ้างคือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่มากนะคะต่อมาข้อที่3ครับคือการมีออร่าของคนที่คุมเกมนักจิตวิทยาอธิบายเรื่องนี้ผ่านทฤษฎี law of least interest หรือกฎของผู้ที่สนใจน้อยกว่าคือในความสัมพันธ์เนี่ยใครที่มีความต้องการน้อยกว่าหรือพร้อมจะเดินจากไปได้มากกว่ามักจะเป็นคนที่มีอำนาจต่อรองสูงที่สุดฟังดูเหมือนจะร้ายนะคะพี่นนท์แต่มันคือเรื่องจริงค่ะเมื่อเราไม่กลัวเสียเขาเราจะไม่ยอมถูกข่มขู่หรือถูกปั่นหัว manipulate อีกต่อไปตัวอย่างเช่นถ้าใครคนหนึ่งชอบใช้นิสัยขู่ว่าจะเลิกเพื่อให้เรายอมตามใจถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงร้องไห้อ้อนวอนแต่ตอนนี้เราอาจจะแค่บอกว่าถ้าตัดสินใจแบบนั้นฉันก็เคารพการตัดสินใจของคุณนะเชื่อไหมคะว่าอีกฝ่ายนั่นแหละที่จะเป็นคนเริ่มเกรงใจเรามากขึ้นเพราะเขารู้แล้วว่าเราไม่ใช่ของตายขยับมาที่ข้อที่4ครับความสามารถในการเผชิญหน้ากับความจริงเมื่อความกลัวหายไปตาเราจะสว่างขึ้นครับเราจะเลิกหลอกตัวเองว่าเขาน่าจะเปลี่ยนได้หรือเขาก็มีส่วนดีนะแต่เราจะมองเห็นสิ่งที่เขาทำจริงๆโดยมีฟิลเตอร์ของความหลงผิดมาบังตามันคือการตื่นรู้ค่ะพี่นนท์งานวิจัยพบว่าคนที่ไม่กลัวการสูญเสียจะมี cognitive clarity หรือความชัดเจนทางความคิดสูงมากเราจะเห็น red flags หรือสัญญาณอันตรายได้ตั้งแต่ไกลๆเหมือนเรามองจากมุมสูงลงมาทำให้เราไม่ถลำลึกไปในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนนี้ไม่ใช่การจับผิดนะคะแต่มันคือการปกป้องหัวใจตัวเองด้วยความจริงข้อที่5ครับคือความเหงาจะกลายเป็นพลังงานศักดิ์หลายคนกลัวการเลิกราเพราะกลัวความเหงาแต่สำหรับคนที่ด้านมืดนี้ตื่นขึ้นเขาจะเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็น solitude หรือความโดดเดี่ยวที่สร้างสรรค์ครับเขาจะพบว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่แต่มันคือช่วงเวลาที่เขาได้คุยกับตัวเองได้ดีที่สุดฟ้าเห็นด้วยเลยค่ะแทนที่จะเอาเวลาไปวิ่งไล่ตามคนที่ไม่เห็นค่าเราเอาเวลานั้นมาออกกำลังกายเรียนรู้ทักษะใหม่หรือทำตามความฝันของตัวเองการไม่กลัวเสียใครทำให้เรามีเวลาเหลือเฟือที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาและเมื่ออาณาจักรของเราแข็งแกร่งเราจะดึงดูดคนที่คู่ควรเข้ามาเองโดยไม่ต้องพยายามเลยค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่6ครับการค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงนี่คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดครับเมื่อคุณไม่กลัวเสียใครคุณจะไม่เป็นทาสของความสัมพันธ์อีกต่อไปคุณจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ว่ามีคุณอยู่ก็ดีแต่ถ้าไม่มีคุณฉันก็ยังมีความสุขได้มันคือภาวะที่จิตใจเรามีความมั่นคงจากภายในหรือ secure attachment กับตัวเองค่ะพี่นนท์
เราไม่ได้พึ่งพาความสุขจากคนอื่นเหมือนการยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกต่อไปทุกเช้าที่เราตื่นมาเราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 100% และนั่นคือความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้สึกได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการที่คุณกลายเป็นคนไม่กลัวเสียใครไม่ได้หมายความว่าคุณกลายเป็นคนใจร้ายนะครับแต่มันหมายความว่าคุณโตขึ้นคุณผ่านความเจ็บปวดมามากพอที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาและอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยไป ใช่ค่ะอย่ารู้สึกผิดถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกเฉยๆกับคนที่เคยมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณมากๆนั่นคือสัญญาณว่าคุณได้รับอิสรภาพคืนมาแล้วจงภูมิใจในความเข้มแข็งนี้และใช้มันนำทางชีวิตไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจริงๆนะคะหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ช่วยให้คุณเห็นค่าในตัวเองมากขึ้นและอยากเข้าใจเบื้องลึกของจิตวิทยาและบุคลิกภาพแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับและถ้าใครมีประสบการณ์ที่เคยข้ามผ่านความกลัวนี้มาได้ลองคอมเมนต์แชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆฟังด้านล่างนะคะทุกเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนได้ตื่นขึ้นมาพบกับพลังในตัวเองเหมือนกันสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ